ช้าแต่มานะสวัสดีค่ะนิยาภานะคะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะคะในนิยายเรื่องนี้ชอบตัวละครตัวไหนกันบ้างคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะอย่างเช่นเคยค่ะทุกคนนิยายเรื่องนี้อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่เป็นฉาก NC ที่ไม่สามารถอ่านลงตรงๆใน YouTube ได้ทุกคนสามารถไปตามอ่านฉากฟินๆจิกหมอนได้ที่ Fiction Log ค่ะนิยายเรื่องรินละมุนอุ่นใจทิพย์ตอนดอกไม้ขึ้นเพนท์เฮาส์เช้าวันรุ่งขึ้นที่พระดาฟิสลอยมีตารางงานแน่นมาก9 โมงประชุมรายได้ห้องพักไตรมาสล่าสุด10 โมงครึ่งตรวจแบบรีโนเวทห้องสวีทฝั่งแม่น้ำบ่ายโมงประชุมกับฝ่ายจัดเลี้ยงบ่าย3ตรวจมาตรฐานบริการเล้าและแน่นอนว่าในตารางงานทั้งหมดนั้นไม่มีหัวข้อใดเขียนว่ารอเจ้าของร้านดอกไม้มาส่งดอกไม้ให้เพนท์เฮาส์ของเดอกับตาไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เวลา9 โมง 45 นาทีที่พระดากับยืนอยู่บริเวณโถงลิฟต์ส่วนตัวของโรงแรมฟิสลอยอย่างสงบในมือมีแท็บเล็ตสีหน้านิ่งท่าทางเป็นงานเป็นการเลขายืนอยู่ข้างๆด้วยสีหน้าสุภาพมากแบบคนที่กำลังพยายามไม่ตั้งคำถามกับชีวิตคุณทิพรดาคะเลขาพูดเบาประชุมรายได้ห้องพักจบเมื่อ5 นาทีก่อนส่วนตรวจห้องสวีทฝั่งแม่น้ำคือ10 โมงครึ่งตอนนี้เรามีเวลาว่างประมาณ35 นาทีค่ะฉันรู้ค่ะฉันแค่มาตรวจระบบลิฟต์ส่วนตัวของฉันเพนท์เฮาส์เลขามองลิฟต์ส่วนตัวที่เพิ่งผ่านการตรวจระบบเมื่อวานค่ะเพนท์เฮาส์ของเชออยู่ชั้น1ส่วนเพนท์เฮาส์ของฉันอยู่อีกชั้น1ระบบรักษาความเป็นส่วนตัวต้องไม่มีข้อผิดพลาดค่ะโดยเฉพาะเมื่อมีผู้ให้บริการภายนอกนำดอกไม้ขึ้นไปส่งค่ะไม่เกี่ยวกับคุณรินลดาเป็นการส่วนตัวค่ะที่พระดาหันมามองคุณพูดคำว่าค่ะด้วยน้ำเสียงไม่เหมาะสมเลขาก้มหน้าทันทีขอโทษค่ะและไม่ต้องยิ้มยังไม่ได้ยิ้มเลยค่ะกำลังจะยิ้มเลขาเงียบที่พระดาหันกลับไปมองหน้าประตูโรงแรมล็อบบี้เช้านี้สวยสงบแขกต่างชาติ 2-3 คนกำลังเช็คเอาท์พนักงานยกกระเป๋าเดินผ่านอย่างเป็นระเบียบกลิ่นกาแฟจากลาวเลนลอยมาเบาๆผสมกับกลิ่นคาโมไมล์จากแจกันกลางโถงที่เธอสั่งว่าไม่ต้องเปลี่ยนแจกันนั้นยังอยู่และดูดีมากดีในเชิงภาพลักษณ์โรงแรมไม่ใช่เพราะใครบางคนบอกว่าคาโมไมล์ทำให้พื้นที่หายใจได้ไม่ใช่เลยเวลา 9 โมง 52ประตูหมุนหน้าโรงแรมเปิดออกรินลดาเดินเข้ามาพร้อมช่อดอกไม้ขนาดกลางในอ้อมแขนวันนี้เธอสวมเดรสผ้าลินินสีเขียวอ่อนเหมือนใบไม้หลังฝนผมยาวสีน้ำตาลเข้มเธอถือช่อดอกคาโมไมล์กุหลาบพีชอ่อนสแตติสสีขาวและใบเขียวบางๆที่จัดอย่างละมุนจนเหมือนคำพูดเบาๆมากกว่าของตกแต่งรินลดาเดินมาถึงโถงลิฟต์ส่วนตัวแล้วหยุดเธอมองที่พระดามองเลขามองแท็บเล็ตในมือทิพดาจากนั้นยิ้มช้าๆสวัสดีค่ะคุณทิพดาทิพดาพยักหน้าคุณลิลดาบังเอิญจังเลยนะคะอะไรบังเอิญรินมาส่งดอกไม้แล้วคุณทิพดาก็ไปยืนตรงลิฟต์พอดีฉันตรวจระบบความเป็นส่วนตัวของฉันเพนท์เฮาส์ค่ะระบบความเป็นส่วนตัวสำหรับผู้อาศัยระดับเพนท์เฮาส์ค่ะผู้อาศัยที่เป็นคุณเชอกับคุณหมอตา1 ชั้นแล้วก็คุณทิพรดาอีก1 ชั้นทิพรดามองเธอคุณพูดเหมือนกำลังแซวรินพูดเหมือนกำลังอ่านโครงสร้างอาคารค่ะเลขาก้มหน้าลงอย่างรวดเร็วทิพรดาหันไปคุณกลับไปเตรียมเอกสารห้องสวีทได้แล้วเลขาเงยหน้าค่ะคุณทิพรดาฉันตรวจระบบลิฟต์เองได้ค่ะเลขาถอยออกไปด้วยความเร็วพอดีไม่ดูรีบเกินไปแต่ก็ไม่ช้าพอให้ถูกเรียกกลับเมื่อเหลือกัน2 คนรินลดาก็ยกช่อดอกไม้ขึ้นเล็กน้อยวันนี้ช่อของคุณหมอตาค่ะคุณเชอบอกว่าเมื่อคืนคุณหมอกลับจากโรงพยาบาลแล้วหลับคาโซฟารินก็เลยจัดให้โทนกลับบ้านแล้วนะพักได้แล้วตามที่เคยคุยกันไว้ค่ะทิพดามองดอกไม้ช่อไม่ใหญ่เกินไปไม่หวานเกินไปไม่มีกลิ่นฉุนซีพีชอ่อนทำให้ดูอบอุ่นแต่คาโมไมล์ช่วยให้ไม่เลี่ยนใบเขียวจัดอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้ช่อดูเหมือนหายใจได้ดีมากเหมาะสม
เธอพูดรินลดายิ้มทันที คำชมมาแล้วหนึ่ง ฉันประเมินงาน ค่ะคำประเมินงานที่แปลว่าชม อย่าแปลเกิน ริน แปลเท่าที่จำเป็นต่อความสดใสของชีวิตค่ะ ทิพราไม่ตอบ แต่สายตาเลื่อนไปที่ช่อดอกไม้อีกครั้ง คุณใช้ดอกคาโมไมล์บ่อย เพราะคนบ้านฟิสลอยดูเหมือนต้องการมันบ่อยค่ะ ที่พระดาเงยหน้า คุณหมายความว่าอะไร ลินลดากระพริบตา หมายความว่า บ้านคุณมีคนทำงานหนักเยอะค่ะ นั่นคือคำที่ผ่านการแก้ไขแล้วค่ะฉบับสุภาพ ฉบับไม่สุภาพคืออะไร รินลดายิ้มใส บ้านคุณมีแต่คนดื้อค่ะ ลิฟต์ส่วนตัวเปิดพอดี เหมือนช่วยชีวิตลินลดาไว้จากสายตาของทิพดาก้าวเข้าไปก่อน เชิญค่ะ รินลดาเดินตามเข้าไปพร้อมช่อดอกไม้ ประตูลิฟต์ปิด ภายในลิฟต์เงียบและหรูเกินจำเป็น ผนังสีครีมกับทองอ่อน สะท้อนภาพผู้หญิงสองคน คนหนึ่งยืนตรงอย่างสง่างามในสูทเบจเรียบ อีกคนถือช่อดอกไม้ในเดรสสีเขียวอ่อน ดูเหมือนฤดูใบไม้ผลิที่หลงเข้ามาในห้องประชุมผู้บริหาร รินลดาเหลือบมองปุ่มชั้นบนสุด คุณทิพย์จะขึ้นไปด้วยเหรอคะ ฉันจะขึ้นเพนท์เฮาส์ของฉันอยู่แล้ว อ๋อค่ะ และต้องตรวจลิฟต์ส่วนตัวด้วย ค่ะ ไม่ใช่เพราะฉันรอคุณมาส่งดอกไม้ รินลดาหันมามอง รินยังไม่ได้ถามเลยค่ะ ลิฟต์เงียบ ทิพดามองตัวเลขฉันอธิบายไว้ก่อน ค่ะ อธิบายไว้ก่อน เพื่อความชัดเจน ค่ะ ชัดเจนมาก น้ำเสียงของรินลดาชัดเจนว่าไม่ได้เชื่อทั้งหมด ทิพดาหันไปมองเธอ คุณไม่ควรตีความเกินคำพูด รินไม่ได้ตีความค่ะ แค่ฟังแล้วสดใสขึ้นเอง คุณใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดเหรอคะ พยายามค่ะ ไม่อย่างนั้นชีวิตจะเครียดเหมือนริบตัวนี้ ทิพดามองรินลดาผ่านเงาสะท้อนในผนังลิฟต์ ลิฟต์เครียดได้ด้วย ได้ค่ะริบตัวนี้ดูเหมือนถ้าหายใจเสียงดังไปนิดนึงจะถูกเรียกเข้าประชุม ทิพดาเกือบยิ้ม เกือบ แต่เธอกลบมันด้วยการก้มดูแท็บเล็ต คุณพูดมากในลิฟต์เพราะลิฟต์เงียบเกินไปค่ะ ความเงียบไม่จำเป็นต้องถูกเติมเต็มตลอด จริงค่ะ แต่บางครั้งถ้าเงียบเกินไป คนมีฟอร์มเยอะจะได้ยินความคิดตัวเอง ดังมาก ทิพดาหันไปมองเธอ รินลดายิ้ม เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองพูดอะไรอันตราย คุณหมายถึงใคร รินหมายถึงดอกไม้ค่ะ ดอกไม้มีฟอร์ม บางดอกมีค่ะ กุหลาบบางพันนี่ฟอร์มจัดมาก ทิพดามองเธอนิ่งๆ รินลดากอดช่อดอกไม้แน่นขึ้นเล็กน้อย รินรู้ค่ะ ประโยคนั้นไม่เนียน ดีที่รู้ตัว ลิฟต์เปิดที่ชั้นเพนท์เฮาส์ของเธอ โถงทางเดินชั้นนี้เงียบ อบอุ่น และเป็นส่วนตัวมากกว่าชั้นอื่น พื้นไม้สีอ่อน ตัดกับผนังครีมทอง แสงธรรมชาติจากหน้าต่างสูง ทอดลงบนพรมหนานุ่ม ประตูบานใหญ่ของเพนท์เฮาส์เธออยู่ปลายทางเดิน มีแจกันใบเล็กวางอยู่ข้างคอนโซล แจกันนั้นว่างเปล่า รินลดามองแล้วพึมพำเบา ตรงนั้นน่าจะวางกิ่งเขียวๆสักหน่อย ๆ ทิพดาได้ยิน คุณยังไม่ได้เข้าห้องก็เริ่มจัดพื้นที่แล้ว นิสัยเสียของคนขายดอกไม้ค่ะ ไม่เสียทั้งหมด รินลดาหันมาทันที เมื่อกี้คุณชมรินเหรอคะ ฉันบอกว่า นิสัยนั้นมีประโยชน์ในบางบริบท ยาวจังค่ะ แปลว่าชมได้ไหมคะ ไม่ได้ รินแปลไปแล้วค่ะ ทิพดากำลังจะตอบ แต่ประตูเพนท์เฮาส์เปิดออกเสียก่อน เชอยืนอยู่ตรงนั้น วันนี้เธอไม่ได้อยู่ในลุคผู้บริหารเต็มตัวแล้ว สูทถูกถอดออก เหลือเพียงเสื้อเชิ้ตผ้านุ่มกับกางเกงขาสั้นสีขาว ผมสีเงินเท้า ปล่อยคลื่นหลวมๆ ท่าทางดูผ่อนลงมากกว่าในล็อบบี้เมื่อวานซืน ดวงตาของเธอมีความอบอุ่นแบบคนที่กลับมาถึงบ้านจริง พี่ริน มาแล้วเหรอคะ มาแล้วค่ะ คุณเชอ ๆ รินลดายื่นช่อดอกไม้ให้ เชอรับไปอย่างทนุถนอม พอมองสีดอกไม้ รอยยิ้มบนใบหน้าก็อ่อนลงทันที สวยมากเลยค่ะ ตาต้องชอบแน่ เสียงหนึ่งดังมาจากด้านในเพนท์เฮาส์ เชอ ใครมาเหรอคะ ไม่นานนัก ตาก็เดินออกมา คุณหมอตาในวันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อกาวแล้ว เธออยู่ในชุดลำลองสีขาวนวลกับคาร์ดิแกนบางๆ ผมสีน้ำตาลเข้มมัดหลวมๆ ใบหน้าดูอ่อนล้าจากเวร แต่ดวงตาอ่อนโยนขึ้นเมื่อเห็นเชอถือช่อดอกไม้ พี่ริน รินลดายิ้มกว้าง
สวัสดีค่ะ คุณหมอตาตา วันนี้น่าดูเหมือนคนเพิ่งรอดจากเวรยาวมานะคะ ตาตาหัวเราะเบา พี่เลนพูดถูกมากเลยค่ะ ๆ เชอหันไปหาตาตาด้วยสายตาเป็นห่วงทันที ตาตายังเวียนหัวอยู่ไหม ไม่แล้วค่ะ เชอถามรอบที่ 5แล้วนะก็เชอห่วง ตาตามองเชอแค่ประโยคสั้นๆนั้นก็ทำให้บรรยากาศทั้งเพนท์เฮาส์นุ่มลง ที่พระดายืนอยู่ด้านหลังรินลดาเงียบไปเล็กน้อย เธอมองเชอกับตามองวิธีที่เชอขยับช่อดอกไม้ให้อยู่ห่างจากจมูกตานิดหนึ่งเพราะกลัวกลิ่นแรง ทั้งที่ช่อนั้นกลิ่นอ่อนมาก มองวิธีที่ตามองเชอเหมือนรู้ว่าความห่วงใยของอีกฝ่ายบางครั้งมากเกินไป แต่ก็ไม่เคยอยากผลักออกไปจริงๆ มองความรักที่ไม่ต้องประกาศแล้ว มันอยู่ในบ้าน อยู่ในจังหวะที่เชอถามซ้ำ อยู่ในสายตาที่ตายิ้มตอบ อยู่ในดอกไม้ที่รินลดา แปลออกมาแทนคำยาวๆ เชอเพิ่งสังเกตว่าทิพดายืนอยู่ด้วย อาทิตย์ขึ้นมาด้วยเหรอคะ ทิพดากลับมาเป็นสีหน้านิ่งทันที อาขึ้นมาตรวจระบบลิฟต์และกำลังจะขึ้นเพนท์เฮาส์ของอาต่อ ตากระพริบตา เชอมองทิพดา รินลดามองแจกันเปล่าข้างทางเดิน ความเงียบเกิดขึ้น3 วินาที ก่อนเชอจะพยักหน้าอย่างสุภาพที่สุด ค่ะ ตรวจระบบลิฟต์แล้วก็ขึ้นเพนท์เฮาส์ของอาทิตย์ต่อ ตาหลุบตาซ่อนรอยยิ้ม ทิพดาหันไปทางตาทันที ตายิ้มอะไร ตารีบสายหน้า เปล่าค่ะทิพย์แค่คิดว่าริฟคงรู้สึกปลอดภัยมากค่ะ ที่อาทิตย์มาตรวจเอง รินลดาหลุดหัวเราะทันที เธอหันไปกลั้นยิ้มกับช่อดอกไม้ ทิพดามองทั้ง3 คน ดูเหมือนว่าทุกคนสนุกกับระบบลิฟต์มาก รินลดายกมือขึ้นนิดหนึ่ง ลิฟต์เป็นระบบที่มีเสน่ห์มากค่ะ คุณลิลดาค่ะไม่แซวแล้วค่ะ เชิญทุกคนเข้าไปด้านใน เพนท์เฮาส์ของเชออยู่สูงเหนือกรุงเทพ ผนังกระจกกว้าง มองเห็นเส้นขอบฟ้า ห้องนั่งเล่นตกแต่งด้วยสีครีม เถาอ่อน และไม้ธรรมชาติ มีงานศิลปะของเชอบางชิ้นวางอยู่ตามมุมต่างๆ ไม่มาก แต่พอดี โซฟาตัวยาวตั้งหันไปทางวิวเมือง มีผ้าห่มสีอ่อนพาดไว้ เหมือนมีใครใช้จริง โต๊ะกลางมีหนังสือแพทย์ของวางปนกับแฟ้มงานของเชออย่างเป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่เพนท์เฮาส์ที่สวยอย่างเดียว มันเป็นบ้านที่พระดาสังเกตเห็นทันที และเธอรู้สึกดีอย่างเงียบ พี่รินว่าใส่เจกันตรงไหนดีคะ ๆ รินลดามองรอบห้อง เจกันแก้วใส่ตรงเตียงค่ะ วางตรงโต๊ะข้างโซฟาดีกว่า คุณหมอตาจะได้เห็นตอนนอนพัก แล้วก็ไม่ใกล้เกินไปจนกลิ่นรบกวน ตามองรินลดาอย่างประทับใจ พี่รินรู้ใจมากเลยค่ะ รินลดายิ้ม คนป่วย คนเพิ่งออกเวรต้องการดอกไม้ที่ไม่ตะโกนค่ะ ตาหัวเราะ จริงค่ะ ช่วงนี้ไม่อยากให้ใครตะโกนใส่ชีวิตเลย เดินหันไปทันที ใครตะโกนใส่ตาเหรอ ตาแตะแขนเธอเบา ไม่มีค่ะเชออย่าทำหน้าเหมือนจะโทรหาพี่เนอสิคะ ๆ ที่พระดายกคิ้วเล็กน้อย ถ้าจำเป็น อาบอกเนอได้ ให้เนอจัดการ ตานิ่งไป เชอมองที่พระดา รินลดามองทุกคนแล้วหัวเราะออกมา บ้านนี้ปกป้องกันเร็วมากเลยนะคะ เชอหันไปยิ้มเขินนิด ก็ช่วงนี้ตาเหนื่อยง่ายค่ะ ตาไม่ได้เหนื่อยง่ายค่ะ ๆ ตาแย้งเบา แค่เพิ่งออกจากเวรนั่นแหละค่ะ เหนื่อยเชอ ๆ น้ำเสียงของตาอ่อนมาก ที่พระดามองภาพนั้นเงียบๆ คนรักกันแบบนี้สินะ ไม่ได้วือวา ไม่ได้ต้องพูดมาก แต่อีกฝ่ายเหนื่อยเพียงนิดเดียว ก็มีคนทั้งบ้านพร้อมยกเหตุผลทางการแพทย์ ทางธุรกิจและทางระบบโรงแรมขึ้นมาปกป้องทันที รินลดาหยิบแจกันที่เชอนำมาให้ แล้วเริ่มจัดดอกไม้ลงไปใหม่ มือของเธอทำงานอย่างคล่องแคล่ว เชอกับตายืนดูอยู่ข้างๆ ทิพดาก็ยืนดูด้วย แน่นอนว่าเธอดูเพราะตรวจมาตรฐานงานดอกไม้ ไม่ใช่เพราะชอบมองมือของรินลดาตอนจัดดอกไม้ ไม่ใช่เลย คุณทิพย์ระดาคะ รินลดาเรียกโดยไม่เงยหน้า อะไรคะ
กิ่งนี้สูงไปไหมคะ ทิพดาก้าวเข้าไปมอง ต่ำลงครึ่งนิ้ว รินลดาขยับตาม แบบนี้ นิดเดียว รินลดาขยับอีก แบบนี้ ดี รินลดายิ้ม ทั้งที่ยังก้มหน้าจัดแจกัน คำชมมาแล้วหนึ่ง เชอเหลือบมองตาตาเหลือบมองเชอ ทั้งคู่เงียบ แต่ความเงียบมีเสียงหัวเราะซ่อนอยู่ชัดเจน ทิพดาหันไปมอง เธอสองคนมีอะไรจะพูดไหม เชอสายหน้าอย่างสุภาพ ไม่มีค่ะอาทิตย์ ตาสายหน้าตาม ไม่มีค่ะอาทิตย์ รินลดาพึมพำเบา สีหน้ามีค่ะ ๆ ทิพดาหันกลับมาหาเธอ คุณก็เหมือนกัน รินกำลังทำงานค่ะ งานคุณมีรอยยิ้มมากเกินไป ดอกไม้จะได้ไม่เครียดค่ะ ตาหัวเราะเบาๆอีกครั้ง คราวนี้เชอหันไปมองด้วยสายตาอ่อนโยน เหมือนเสียงหัวเราะนั้นเป็นสิ่งมีค่ามาก รินลดาจัดแจกันเสร็จ แล้ววางไว้บนโต๊ะข้างโซฟา ช่อดอกไม้ดูพอดีมาก ไม่เรียกร้องสายตา แต่พอมองแล้วใจเบา ตาเดินเข้าไปใกล้ มองดอกไม้ครู่หนึ่ง แล้วพูดเสียงเบา เหมือนได้กลับบ้านจริงๆเลยค่ะ เชอหันไปมองตาแววตาอ่อนลงทันที ตาชอบไหม ตาหันมายิ้ม ชอบค่ะ คำตอบนั้นสั้นมาก แต่ทำให้เชอยิ้มแบบที่ทิพดาไม่ค่อยเห็นจากหลานสาวคนนี้ในอดีต ยิ้มที่ไม่เจ็บ ยิ้มที่ไม่ต้องกลัวว่าอีกฝ่ายจะหายไป ยิ้มของคนที่ได้อยู่กับคนที่รักแล้วจริงๆ ทิพดารู้สึกบางอย่างอุ่นขึ้นในอก เธอเคยเห็นเด็กคนนี้ร้องไห้เพราะตาเคยเห็นเชอเงียบ จนเหมือนโลกทั้งใบกดทับ เคยเห็นความรักที่ยังไปไม่ถึงไหนทำให้หลานสาวของเธอเหมือนถือแก้วบางๆไว้ในมือ วันนี้เชอยืนอยู่ในบ้านของตัวเอง ข้างคนที่รัก ถือดอกไม้ที่ไม่ได้มีไว้เพื่อรอใครกลับมาอีกแล้ว แต่มีไว้เพื่อบอกว่า เรากลับมาหากันแล้ว ทิพดาหลุบตาลงเล็กน้อย รินดาสังเกตเห็น แต่ไม่ได้พูดทันที เธอเพียงเดินไปหยิบแก้วน้ำบนโต๊ะ แล้วขยับหลบให้เชอกับตาอยู่ใกล้แจกัน คุณหมอตาพักเถอะค่ะ รินดาพูด ดอกไม้ทำหน้าที่ของมันแล้ว ที่เหลือเป็นหน้าที่ของคนข้าง ตายิ้มเขินเล็กน้อย เชอหันมองรินดา พี่รินพูดเหมือนรู้ว่า เชอจะบังคับให้นอนพักเลยค่ะ ๆ รู้ค่ะ คุณเชอทำหน้าเหมือนจะเอาผ้าห่มมาห่อคุณหมออยู่แล้ว ตาหันไปหาเชอ เห็นไหมคะตาบอกแล้ว ว่าเชอห่วงออกหน้า เชอหน้าแดงนิด ก็เชอห่วงจริงนี่ ทิพดาเอ่ยเสียงเรียบ ห่วงคนรักไม่ใช่เรื่องผิด ทั้งห้องเงียบลงทันที เชอมองทิพดา ตาก็มอง รินดาก็มอง ทิพดารู้ตัวว่าเพิ่งพูดอะไรตรงเกินไปสำหรับมาตรฐานของตัวเอง จึงรีบปรับสีหน้า แต่ควรห่วงอย่างมีระบบ ไม่ควรรบกวนการพักผ่อนของผู้เพิ่งออกเวร ตากลั้นยิ้ม ค่ะ อาทิตย์ เชอหัวเราะเบา อาทิตย์นี่เป็นอาทิตย์จริง ๆ รินดายิ้มมากกว่าทุกคน ทิพดาหันไป คุณยิ้มอะไร ยิ้มเพราะประโยคเมื่อกี้ค่ะ ประโยคไหน ห่วงคนรักไม่ใช่เรื่องผิด ทิพดานิ่ง รินดามองเธอด้วยสายตาสดใสกว่าเดิมนิดนึง รินขอจดได้ไหมคะ ไม่จำเป็น จำเป็นค่ะ เผื่อวันหนึ่งต้องใช้เตือนใครบางคน ใคร บางคน ดอกไม้ค่ะ คุณใช้ดอกไม้เป็นข้ออ้างบ่อยเกินไป เพราะมันปลอดภัยค่ะ เชอกับตามองหน้ากันอีกครั้ง คราวนี้เชอเป็นคนเม้มปากกลั้นยิ้ม ส่วนตาก้มลงจัดปลายผ้าคลุมไหล่ตัวเองแบบไม่มีเหตุผล ทิพดารู้สึกว่าเธอควรออกจากเพนท์เฮาส์ชั้นนี้ ก่อนที่หลานสาวกับคนรักของหลานจะเริ่มอ่านสีหน้าเธอมากเกินไป อาต้องขึ้นไปเพนท์เฮาส์ของอา เชอพยักหน้า ๆ ค่ะอาทิตย์ขอบคุณนะคะ ที่ขึ้นมาดูระบบลิฟต์ คำว่า ระบบลิฟต์ของเชอฟังสุภาพมาก สุภาพเกินไป ทิพดามองหลานสาว เชอเริ่มพูดเหมือนอิง เชอชะงัก จริงเหรอคะ ตาพยักหน้าเบา นิดนึงค่ะ ๆ เชอหน้าเสียเล็กน้อย แย่ไหม ทิพดาตอบทันที มาก ตาหลุดหัวเราะ เชอก็หัวเราะตาม เพนท์เฮาส์ที่เคยเงียบอบอุ่น มีเสียงหัวเราะเบาๆลอยขึ้นมา รินดามองภาพนั้นด้วยสายตานุ่มลงอย่างเห็นได้ชัด
ทิพรดาสังเกตเห็นอีกครั้ง ผู้หญิงคนนี้ชอบเวลาคนอื่นหัวเราะไม่ใช่หัวเราะเสียงดังไม่ใช่ความสนุกที่ต้องเป็นศูนย์กลางแต่เป็นความสุขแบบคนที่เห็นห้องหนึ่งอุ่นขึ้นแล้วรู้สึกว่าตัวเองทำงานสำเร็จดอกไม้ของเธอไม่ได้อยู่แค่ในแจกันมันอยู่ในบรรยากาศอยู่ในจังหวะที่คนในห้องหายใจเบาลง คุณลิลดา ทิพดาเรียก คะลงลิฟต์พร้อมกับฉัน รินลดาชะงักเชอหันมาทันที ตาก็หันมา ทิพดารู้ตัวช้าไป1 วินาที ว่าประโยคนั้นฟังแปลกมาก เธอจึงรีบแก้ ฉันหมายถึงลิฟต์ส่วนตัวต้องมีเจ้าหน้าที่โรงแรมลงไปส่งผู้ให้บริการภายนอก เชอพยักหน้าอย่างช้า อ๋อ ค่ะ ๆ ตาก้มหน้าลง ไหลสั่นนิดๆรินลดายิ้มกว้าง ได้ค่ะ รินจะลงลิฟต์ไปพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยของโรงแรม ทิพดาหลับตาลง1 วินาที คุณควรพูดให้น้อยลงค่ะแต่ในลิฟต์มันเงียบมากนะคะ ฉันทราบ งั้นรินพูดได้นิดนึงไหมคะ ไม่ได้ ค่ะ เงียบไปครู่หนึ่ง รินลดาเสริม แต่ถ้าดอกไม้พูดลิลดา เงียบแล้วค่ะ เชอ หลุดหัวเราะอีกครั้ง ทิพดาหันไปมองหลานสาว เชอห้ามเล่าเรื่องนี้ให้เปอฟัง เชอถามซื่อ เรื่องไหนคะอาทิตย์ เรื่องริฟต์หรือเรื่องที่อาทิตย์ให้พี่รินลงริฟต์พร้อมกัน ๆที่พระดานิ่ง ตายกมือปิดปาก รินลดาหันหน้าไปทางวิวเมืองทันที ทิพดารู้สึกชัดเจนว่า บ้านฟิสลอยกำลังเป็นอันตรายต่อภาพลักษณ์ของเธอมากขึ้นทุกวัน ทั้ง2 เรื่อง เชอยิ้มหวาน ค่ะ อย่ายิ้มแบบนั้น เหมือนเชอจะเล่า อารู้นะ เชอยังไม่ได้เล่าเลยค่ะ แต่เชอคิดแล้ว ตาพูดเบา อาทิตย์อ่านเชอเก่งมากเลยค่ะ ๆ ทิพดาตอบเรียก อาเลี้ยงเด็กพวกนี้มา เชอหันไปหาตา เด็กพวกนี้คือเชอเหรอคะ ใช่ เชอยังเป็นเด็กที่ขอรางวัลเป็นสีสำหรับอาเสมอ ทิพดาพูดโดยไม่คิด เชอนิ่งไป ดวงตาเธออ่อนลงมาก ค่ะ คำตอบสั้นๆนั้นทำให้ความขำในห้องเบาลง กลายเป็นความอบอุ่นแทน ทิพดารู้ตัวว่าเผลอพูดจริงอีกแล้ว ช่วงนี้เธอพูดจริงบ่อยเกินไป น่าจะเป็นเพราะคาโมไมล์หรือไม่ก็เพราะรินลดา ซึ่งทั้ง2 อย่างน่าสงสัยพอกัน รินลดาเก็บกระเป๋าของตัวเอง แล้วเดินตามทิพดาออกไปยังโถงลิฟต์ก่อนประตูเพนท์เฮาส์จะปิด เชอพูดขึ้น พี่รินคะ รินลดาหันกลับมา ค่ะคุณเชอ ช่อวันนี้สวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ด้วยความยินดีค่ะ ตาเสริมเสียงนุ่ม ขอบคุณนะคะพี่ริน มันเหมือนคำว่าได้พักแล้วจริง รินลดายิ้มอุ่น ๆ งั้นวันนี้คุณหมอตาต้องพักจริง ๆนะคะ ไม่ใช่เอาเอกสารขึ้นมาอ่านบนเตียง ตาชะงัก เชอหันไปมองทันที ตาเอาเอกสารขึ้นมาเหรอคะ ตารีบสายหน้า ยังไม่ได้เอาเลยค่ะ ยังไม่ได้ แปลว่าจะเอา เชอ ทิพดาพูดเสียงเรียบจากหน้าลิฟต์ ตาควรพัก ตายยอมแพ้ทันที ค่ะอาทิตย์ รินลดาพึมพ บ้านนี้ใช้คำว่าควรพักเหมือนคำสั่งราชการเลยค่ะ ำทิพดาหันไป ลิฟต์มาแล้วค่ะค่ะ ประตูลิฟต์ปิดลง ภายในลิฟต์เหลือเพียงทิพดากับรินลดาอีกครั้ง คราวนี้ ความเงียบไม่ได้เย็นเท่าเดิม รินลดาสะพาย กระเป๋ามองตัวเลขชั้นที่ลดลงช้าๆทิพดามองเงาสะท้อนของรินลดาในผนังลิฟต์หลังจากเงียบไปหลายวินาที รินลดาก็พูดขึ้นเบา คุณเชอดูเหมือนมีความสุขมากเลยนะคะ ๆ ทิพดาตอบหลังจากนิ่งไปครู่หนึ่ง ใช่ คุณหมอตาก็ด้วย ใช่ ดีจังเลยค่ะ น้ำเสียงของรินลดาไม่ได้ขี้เล่น มันนุ่มลง ทิพดาหันมามอง คุณดูดีใจกับพวกเขาจริง รินลดายิ้มบาง ๆ ก็พวกเขารักกันดีนี่คะ คนที่รักกันแล้วได้กลับมาอยู่บ้านเดียวกัน มันน่าดีใจค่ะ ทิพดาเงียบคำว่าได้กลับมาอยู่บ้านเดียวกันทำให้เธอนึกถึงหลายอย่าง นึกถึงเชอในวันที่ยังมองหาตา นึกถึงบ้านฟิสรอยที่เต็มไปด้วยคนเก่ง แต่เก็บความรู้สึก นึกถึงตัวเองที่คอยจัดทางให้ทุกคนเดิน แต่ไม่เคยถามจริงๆว่า
ทางของตัวเองควรไปไหน รินลดาพูดต่อเบา บางทีคนเราไม่ต้องการเรื่องใหญ่มากหรอกค่ะ แค่กลับมาแล้ว มีคนถามว่าเหนื่อยไหม มีดอกไม้ที่ไม่ฉุนเกินไป และมีใครสักคนบังคับให้นอนพักบ้าง ก็พอแล้ว ๆ ทิพดามองเธอ คุณพูดเหมือน เข้าใจเรื่องการกลับบ้านดี รินลดายิ้มจางลง พอเข้าใจค่ะ เธอไม่ได้พูดต่อ และทิพดาก็ไม่ได้ถาม ไม่ใช่เพราะไม่อยากรู้ แต่เพราะรู้ว่าบางประตู ถ้าจะเปิดต้องให้เจ้าของประตูเป็นคนจับลูกบิดเอง ลิฟต์ลงมาถึงชั้นล็อบบี้ ประตูเปิดออก รินลดาก้าวออกมาก่อน แล้วหันกลับมายิ้มเหมือนเดิม แต่ความนุ่มในแววตายังไม่หายไปทั้งหมด ขอบคุณที่มาส่งนะคะ ทิพดาตอบทันที ฉันตรวจระบบลิฟต์ ค่ะ ตรวจระบบลิฟต์ และดูแลความเป็นส่วนตัวของชั้นเพนท์เฮาส์ ค่ะ ดูแลความเป็นส่วนตัว รวมถึงมาตรฐานผู้ให้บริการภายนอก ค่ะ รินเป็นมาตรฐานภายนอกแล้ววันนี้ ทิพดาเกือบถอนหายใจ คุณชอบทำให้ประโยคงานของฉันดูแปลก ไม่ค่ะ ประโยคของคุณทิพดาดูน่ารักเอง ทิพดานิ่งคำว่า น่ารักกลับมาอีกแล้ว รินลดายิ้มเหมือนรู้ตัวว่าพูดคำอันตราย แต่ไม่คิดจะถอนคืน รินกลับลาแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้บ่าย 3 ค่ะ พรุ่งนี้บ่าย 3 กาแฟทางธุรกิจ 30 นาที ประชุมต่อเนื่อง ค่ะ ประชุมต่อเนื่อง หัวข้อภาพลักษณ์ดอกไม้ของโรงแรม ค่ะ หัวข้อดอกไม้ที่กว้างจนคุยได้หลายครั้งเลย ทิพดามองเธอ คุณรู้ตัวไหมว่า พูดมากขึ้นทุกครั้งที่เจอฉัน รินลดา เอียงคนนิดหนึ่ง เหรอคะ ใช่ งั้นคุณทิพย์ก็รู้ตัวไหมคะ ว่าแก้ตัวมากขึ้นทุกครั้งที่เจอริน เงียบ พนักงานหน้าล็อบบี้ที่อยู่ใกล้ที่สุด ค่อยๆถอยไป1 ก้าวอย่างมีมารยาท ทิพดามองรินลดาอยู่นาน รินลดายิ้มกลับอย่างสดใสเกินไป สุดท้ายทิพดาพูดเสียงเรียบ คุณควรกลับร้านได้แล้ว ค่ะ รินลดาโบกมือเบา แล้วเจอกันนะคะ คุณทิพรดา ๆ ทิพดาพยักหน้า ค่ะ คุณรินลดา รินลดาเดินออกไปทางประตูหมุน ทิพดายืนอยู่ในล็อบบี้ มองตามแผ่นหลังของผู้หญิงชุดเขียวอ่อน ที่เดินออกไปกับแสงสาย เธอควรกลับขึ้นไปทำงาน ควรตรวจห้องสวีท ควรอ่านรายงาน ควรหยุดคิดถึงประโยค ไร้สาระเรื่องแก้ตัวมากขึ้นทุกครั้งที่เจอริน แต่แทนที่จะทำแบบนั้น เธอกลับหันไปเรียกพนักงานเล้าที่อยู่ใกล้ คุณ ๆ พนักงานรีบเดินเข้ามา ค่ะคุณทิพรดา มัทฉะร้อน เมื่อวานใครเป็นคนทำ บาริสต้ากะบ่ายค่ะ วันนี้ทำแบบเดิม1 แก้ว ส่งขึ้นที่ห้องทำงานฉัน พนักงานชะงัก ค่ะ ทิพดาเสริมเสียงเรียบ เพื่อทดสอบมาตรฐานเครื่องดื่มต่อเนื่องมาคุณทิพรดา เธอเดินเข้าลิฟต์ผู้บริหารด้วยสีหน้านิ่งสงบ แต่ก่อนประตูปิด พนักงานเราเน้นเห็นชัดเจนว่า มุมปากของคุณทิพรดาขยับขึ้นนิดหนึ่ง นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ส่วนบนเพนท์เฮาส์ชั้นของเชอร์กำลังเอาผ้าห่มคลุมให้ตาบนโซฟา ขณะที่แจกันคาโมไมล์ตั้งอยู่ข้างๆอย่างอ่อนโยน ตามองดอกไม้ แล้วยิ้ม ช่อนี้เหมือนพี่รินจริงๆนะคะ เชอร์หันมา เหมือนยังไงคะ สดใส แต่ไม่เสียงดัง เชอร์ยิ้มบาง แล้วอาทิตย์ล่ะคะ ตาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนตอบเบา เหมือนแจกันสวยมาก ที่กลัวคนเห็นข้างในว่า ก็อยากมีดอกไม้เหมือนกัน ๆ เชอร์นิ่งไป1 วินาที แล้วหัวเราะออกมาเบา ถ้าอาทิตย์ได้ยิน ตาโดนดุแน่ค่ะ ๆ ตายิ้มตาหยี งั้นเชอก็ห้ามบอกนะคะ เชอร์ก้มลงจูบหน้าผากตาเบาๆอย่างถนอม ไม่บอกค่ะ แต่ในใจเชอร์คิดว่า บางทีต่อให้ไม่บอก พี่ริน ก็คงมองออกอยู่ดี ขอบคุณที่รับชมรับฟังนิยายเรื่องนี้จนจบนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ และถ้าใครดูอยู่ในตอนกลางคืนนะคะ ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีค่ะ Have a good day and have a good dream ค่ะ เท่ากับโลกที่ฉันคุ้นใจ แต่พอได้ใส่ กลับนุ่มเหลือเกินเบาสบายจนไม่
ากทอดไปไหน เธออาจไม่เข้ากับชี